สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบสชาแนลกันอีกเช่นเคยและในวันนี้ครับเราก็ยังคงอยู่ใน99คืนในป่าซึ่งตัวละครที่ผมจะนำมาว่าในวันนี้นะครับเพื่อนน้องๆก็ขอกันเข้ามานั่นก็คือหมาป่าอัลฟานั่นเองซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับทุกคนถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันโอเคและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปลงมือว่าเจ้าหมาป่าอัลฟากันเลยครับไปกันเลย
ครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับหมาป่าอัลฟานั่นเองเพื่อนน้องๆคนไหนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้กับผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปผมไม่แน่ใจว่ามันใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับทุกคนมันมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นสีเทานะโอเคนั่นแหละน่าจะใช่ตัวนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย